พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 และผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ได้ไปตรวจเยี่ยมพร้อมติดตามการดำเนินงานของกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะที่ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจปฏิบัติหน้าที่ฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยในชุมชนไม้ลุงขนตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้พี่น้องประชาชนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็ววันค่ะ